บทที่1ทำไมต้องใช้แขนกลในอุตสาหกรรมเนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีในรอบ 40 ปีที่ผ่านมานั้นทำให้แขนกลอุตสาหกรรมกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญในกระบวนการการผลิตและการปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมจาก 3.0 ไปเป็นอุตสาหกรรม 4.0 นั้นก็ต้องใช้แขนกลอุตสาหกรรมที่มากขึ้นทั้งนี้เราก็ต้องถามว่าทำไมและแขนกลอุตสาหกรรมมาทดแทนคนงานหรือทำให้คนตกงานมากขึ้นแขนกลในอุตสาหกรรมนั้นถูกเข้ามาใช้งานแทนแรงงานในการทำหน้าที่ที่ต้องทำงานซ้ำๆกันตลอดเวลาหรืองานที่เป็นอันตรายที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานปัญหาของแรงงานในปัจจุบันเนื่องจากแรงงานมีความผิดพลาดในการทำงานจากการละเลยหน้าที่การทำงานหรือความประมาทที่ทำให้งานไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการเนื่องจากแรงงานจำเป็นต้องพักผ่อนจำเป็นต้องจำกัดเวลาทำงานไม่สามารถทำงานได้แน่นอนสม่ำเสมอและมีข้อจำกัดในการใช้แรงงานทำไมเราต้องใช้แขนกลในอุตสาหกรรมเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าในระยะยาวและเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวต่างกับการจ้างแรงงานที่มีค่าใช้จ่ายทุกๆเดือนและยังได้รับผลกระทบจากนโยบายค่าแรงต่างๆอุบัติเหตุจากความประมาทและไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดส่งผลให้เกิดความสูญเสียทั้งคนงานและผู้ประกอบการและเนื่องจากแขนกลในอุตสาหกรรมนั้นสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและทำงานได้อย่างสม่ำเสมอตลอด 24 ชั่วโมงแนวโน้มของการใช้งานในอนาคตแนวโน้มของการใช้งานหุ่นยนต์หรือแขนกลจากกราฟแสดงสัดส่วนของแรงงานที่จบการศึกษาปริญญาซึ่งประเทศไทยยังมีสัดส่วนการใช้หุ่นยนต์ต่อแรงงานอยู่น้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆและประเทศไทยจึงมีแนวโน้มที่จะใช้หุ่นยนต์หรือแขนกลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างอินเดียบริษัทแห่งหนึ่งได้เลิกจ้างวิศวกรที่มีทักษะต่ำถึง 9,000 คนซึ่งเป็นงานที่หุ่นยนต์สามารถทำแทนได้และมีแนวโน้มที่แรงงานอินเดียจะเกิดการเลิกจ้างเพิ่มขึ้นอีกถึง 200,000 คนจากตัวอย่างนี้ประเทศอินเดียจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าหุ่นยนต์หรือแขนกลจะเข้ามาแทนที่แรงงานมากยิ่งขึ้นและจะมีความเสี่ยงที่ขาดแคลนบุคลากรที่มีทักษะเพียงพอในการทำงานและนอกจากผลกระทบด้านลบข้างต้นนั้นการใช้งานหุ่นยนต์หรือแขนกลยังทำให้เกิดการสร้างงานเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมหุ่นยนต์หรือนักพัฒนาระบบต่างๆและนักวิเคราะห์ข้อมูลดังนั้นประเทศไทยจึงต้องปรับตัวโดยการพัฒนาทักษะในการทำงานร่วมกับหุ่นยนต์หรือแขนกล N-Effector เราเรียกเครื่องมือและตัวตรวจจับโหลดว่า N-Effector N-Effector โดยทั่วไปนั้นจะเป็นโรบอทลิสต์ซึ่งทำให้โรบอทหรือหุ่นยนต์สามารถทำงานเฉพาะบางอย่างได้เนื่องจากว่า Industrial Robot หรือหุ่นยนต์ทางอุตสาหกรรมนั้นจะต้องทำงานที่แตกต่างกันหลายๆชนิดจึงจำเป็นจะต้องออกแบบ N-Effector ให้เหมาะสมกับการทำงานในลักษณะนั้น N-Effector มี2ชนิดคือ Gripper และ Tool Toolใช้กับงานที่หุ่นยนต์หรือโรบอทต้องดำเนินการ Processing กับ Work Path ต่างๆโรบอทหรือหุ่นยนต์อาจจะต้องหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่อย่างช้าๆเช่นการประกอบชิ้นส่วนย่อยตัวอย่างของ Tool ที่ใช้เป็น N-Effector คือ Spot Welding Gun Arc Welding Tool Spray Painting Gun Rotating Spindle for Drilling Routing and Grinding Assembly Tool Heating Torch Water Jet Cutting Tool เซ็นเซอร์ในโรบอติกแบ่งได้เป็น2ประเภทคือประเภท Internal ซึ่งใช้ควบคุมตำแหน่งและความเร็วของจอยหรือข้อต่อชิ้นส่วนต่างๆประเภทที่2คือ External ใช้ในการประสานงานโรบอทให้เข้ากับอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ภายในเซลล์ตัวอย่างของเซ็นเซอร์ที่ใช้งานลักษณะนี้ Tactile Sensor ใช้เพื่อตรวจจับว่าหน้าสัมผัสระหว่างเซ็นเซอร์กับวัตถุอื่นอยู่ติดกันหรือไม่
proximity sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้สำหรับบ่งชี้ว่ามีวัตถุอยู่ใกล้เซ็นเซอร์หรือไม่ optical sensor คือชนิดที่เป็นโฟโตเซลล์นำมาตรวจจับว่าขณะนี้มีวัตถุอยู่หรือไม่ Machine Vision ใช้ในงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบอัตโนมัติเช่นการตรวจสอบความบกพร่องของชิ้นงานบ่งชี้ชิ้นงานหรือนำทางและเซ็นเซอร์ตัวอื่นๆซึ่งใช้งานด้านอื่นๆเกี่ยวกับโรบอทเช่น measuring temperature หรือการวัดอุณหภูมิ fluid pressure fluid flow electrical voltage current และคุณสมบัติอื่นๆทางกายภาพ